เรามาดูเจคอบมาน้องแก้มนอนกันครับวันนี้เอาน้ำแข็งใส่อ่างน้ำให้1 ก้อนครับมาดูกันครับบายบายครับวันนี้อากาศเย็นมากครับผม